สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับผมชื่อสุนิยครับและนี่คือ Coding with Spot Skills วันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับในครั้งที่แล้วเราสั่ง skeleton ของเว็บเพจของเราแล้วครับและ skeleton ของเราที่นี่และวันนี้เราจะตั้งใจบน header และใส่ข้างใน root ที่นี่ครับ so ไม่จะเปลี่ยนไปจะไม่เปลี่ยนไปอะไรข้างในHTML แค่จะลบที่นี่และสั่งทั้งหมดข้างใน JavaScript so ผมอยาก copy นี้และ save และทั้งหมดข้างบนออกไปแล้วและอยากสั่งวิธีนี้ข้างใน main.js และใส่ข้างใน document root or root element ที่นี้ครับ so ที่เด็กเราจะต้องติดตั้งกับ main.js ติดตั้ง main.js แล้วและเราจะเพิ่มเราจะเปิด developer tools ที่นี้ครับและข้างใน console เราจะเห็นว่า main.js ติดตั้งถูกต้องหรือไม่ถูก so console.log และเขียนว่าข้างในนี้ hello world และเราจะเห็นว่าข้างล่างที่นี้ถ้ามี hello world หรือไม่มี so whoops save this และข้างในนี้มี hello world แล้วครับ alright so จริงๆข้างใน JavaScript ผมอยากสั่งวิธีนี้ครับ so สั่งวิธีนี้อย่างไรครับ so ที่แรกอยากสั่ง const div row เท่ากัน document dot create element ใน JavaScript มีวิธีของ create element ได้ครับและ create element div และถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ attribute class นี้ใช้อย่างไรครับ const ขอโทษครับ div row dot set attribute คือ class และนี้คุ้มค่าคือ row so อันนี้เป็น attribute และอันนี้คือ value และถ้าเกิดว่าผมอยากconsole log นี้ console.log div row ผมจะ comment out ทั้งหมดนี้ console log this and มี div class row ข้างหลังที่นี่ so we can see let me change this up to yeah that should be okay so มี div class row ถ้าเกิดว่าผมลบ class row มีแค่ div ที่นี่จะ create element so แค่อยากใช้ div class row และจริงๆอยากใช้ div class column ข้างหลังด้วยครับ so we're gonna do const div column equals document dot create element และ div อีกครั้งและ div call dot set attribute คือ class และ call และ console.log div row console.log div call และมีทั้งสอง div row div call แต่ในสถานการณ์ของเราอยากใช้ div call ข้างใน row so จำเป็นต้องใช้วิธี div row dot append div call และ console.log div row และหลังจากนั้นมี div row และข้างใน div row มีอะไร div call okay so now we're getting closer to this one และหลังจากนั้นเราอยากสั่ง h1 tag so ผมจะ comment ทั้งสองนี้และเขียนว่า const h1 tag or h1 header และ document dot create element และ h1 และข้างใน h1 มี task tracker มี text นี้ครับ so จำเป็นต้องสั่ง element อีกหนึ่งอันนี้รำคาญมากแต่จำเป็นต้องทำ h1 header text คือ document dot create text node และใส่ task tracker และใช้วิธีเหมือนกันกับ append ใช้ได้ so h1 header dot append h1 header text และ console.log h1 header และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับมี h1 task tracker มีทั้งหมดแล้วครับ so มี div row มี column และมี h1 task tracker โอเค so ข้างในนี้
อยากใช้มี div append column row ที่นั่นครับและทีนี้ผมอยากใช้ div call dot append h1 header text or header ขอโทษครับ h1 header และหลังจากนั้นoh that's weird and หลังจากนั้นแสดงว่า let's get rid of that console.log div row และมี div row ข้างใน div row มี column ข้างใน column มี task tracker โอเค perfect และมีใส่ข้างใน root element ข้างบนที่นี่อย่างไรครับ so at the very top or down here up to you แล้วแต่คุณแต่ส่วนมากอยากใช้ข้างบน const root equals to document dot query selector และในสถานการณ์นี้คือ id เพราะว่าข้างใน index มีใช้ id และ id ใช้ hashtag so ข้างใน main.js ใช้ hashtag root และ console.log root alright so มี root div id root ถ้าเกิดว่าผมเขียน dot แบบนั้น class มี null oh no ไม่ดีเพราะว่าไม่มีถ้าเกิดว่าเขียนแบบนั้นไม่มีถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ dot root อันนี้สำคัญมากเป็นตัวเลขแต่สำคัญมากและข้างใน index ผมเปลี่ยนไป id ถึง class then we can save this in here และมี class root ไม่อยากใช้ class จริงๆใช้ id และ class และ id ไม่มีเหมือนกันแตกต่างทั้งสองจริงๆแต่ CSS จะใช้ class เยอะมากไม่ได้ใช้ id เยอะ so มี console log root และข้างใน root ผมจะ append ทั้งหมดนี้ so console.log root.append div row เราจะเห็นดูอย่างไรครับ so มี task tracker oh no ทำไมข้างนอกนี้ครับเพราะว่าอันนี้ div ข้างนอก container นี่ผมอยากใช้ style เหมือนกันนี่ใช้ style อย่างไรครับ so we can do our set attributes one more time so จะ copy นี้และข้างใน main.js จะใส่แบบนี้ so we're going to do a root.set attribute class คือ container และ root.set attribute ทำทั้งสองได้ครับและแบบนี้ได้ whoops let's do that and we can get rid of all of this there we go และ task tracker มีสีเขียวตัวเองด้วยถ้าเราอยากเปลี่ยนไปนี่ถึงสีฟ้าได้ครับ so we have a differentiation between the two และทั้งหมดนี้จะมาข้างบนที่นี่และผมอยากใช้ข้างบน let's do an my5 give ourselves some padding and margin และตอนนี้มีขนาดใหญ่กว่าก่อนครับ so วันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีแบบนี้สร้าง element ตัวเอง so this is how we build individual elements in JavaScript add attributes class id style etc add attributes to parent elements create text to put into elements all right so with that แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรครับและสุดท้ายจะแค่สร้าง button นี้ครับ so we're going to do the same thing in here and we have another call so ผมอยากใช้ div call ทีนี้ผมจริงๆอยากใช้ div call 1 div call 2แล้วแต่คุณแต่ข้างในสถานการณ์นี้ผมจะ rewrite ทั้งหมดนี้ในวิดีโอนะแต่ว่าก่อนนั้นผมอยากใช้ div const div call button equals to document.create element และผมอยากใช้ button
และ div call button dot set attribute คือ class คือ call และ text end และข้างหลังทีนี้ผมอยากใช้ button element oops wrong one this should be a div ขอโทษครับและ const button element button header equals to document dot create element button header dot set attribute class คือ btn info และข้างใน div call button div call button dot append button header and จำเป็นต้องใช้ button text ด้วยครับขอโทษ const button header text equals to document dot create text node และข้างในนี้ add และ close และ button header dot append button header text และ div call button and div row dot append div call button so มี add close button ข้างบนด้วยครับ so now we have the same thing as before so ถ้าเกิดว่าผมจะอ่านคอมเมนต์นี้ we have our task tracker add close ข้างใน JavaScript วิธีมี task tracker add close ด้วยครับ so I'm gonna comment this back out and we've moved it ย้ายจาก HTML ถึง JavaScript ยังไม่มี functionality อะไรครับและทีนี้ดูไม่ดีมีเขียนเยอะมากทีนี้ผมจะในวิดีโอต่อไปจะแสดงว่าใช้วิธีทำความสะอาดนี้และใช้วิธีง่ายกว่านี้แต่แสดงว่าทำไมสั่งแบบนี้เพราะว่าอยากแสดงว่า JavaScript ธรรมดาเป็นยากมากใช้ JavaScript ธรรมดาน้อยมากในโปรเจกต์ของเราครับอยากแสดงว่าเปลี่ยนไป HTML ถึง JavaScript ถึง React ในอนาคต so อันนี้จริงๆอยากแสดงว่าใช้ React ถูกต้องอย่างไรครับ alright with that เจอกันครั้งหน้าครับถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody